สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักนะคะของช่อง Master Craft ฝีมือแม่ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะเราจะมาแนะนำนะคะวิธีการถักที่วางโทรศัพท์นะคะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะใช้เวลาไม่นานนะคะแล้วก็น่ารักน่าใช้งานนะคะตั้งบนโต๊ะทำงานก็ได้นะคะวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็จะมีนะคะเป็นไหมผ้ายืดลักษณะเป็นแบบนี้นะคะขนาดน้ำหนักนะคะต่อกรัมก็คือ100กรัมค่ะเพื่อนๆใช้สีสันตามที่ต้องการได้เลยนะคะเข็มโครเชต์ที่ใช้ก็จะเป็นเข็มเบอร์ใหญ่เลยค่ะขนาด 6.5 mm นะคะแบบนี้ค่ะแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมนะคะเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะก็จะเป็นลูกตาค่ะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะตามแต่จินตนาการของเพื่อนๆเลยนะคะที่จะมาใช้สร้างสรรค์นะคะกับผลงานของเรานะคะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นลูกตา2แบบนะคะแบบนี้นะคะก็จะเป็นวงรีมีจุดขาวอยู่ด้วยนะคะขนาดก็คือ8x12 มิลนะคะแล้วก็อีกแบบหนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบตากิ้งแบบนี้นะคะจะใช้เล็กหรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็เข็มสอดนะคะเอาไว้เก็บปลายไหมนะคะหัวโตแบบนี้เลยค่ะลักษณะผลงานของเรานะคะที่ได้ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังก็จะเป็นรูปยิ้มนะคะแล้วก็เมื่อเราเอาโทรศัพท์ออกมาก็จะมีรูปยิ้มอยู่ข้างในด้วยนะคะแล้วก็ติดเป็นโลโก้ร้านของเราเอาไว้ด้วยแบบนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆมีก็ติดได้เลยนะคะค่ะหากเพื่อนๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมกันแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปกันได้เลยค่ะก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะคะอยากจะขอฝากช่องไว้กับเพื่อนๆสักนิดนึงค่ะเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมคลิปกับทางช่อง Master Craft ฝีมือแม่ทุกๆท่านเลยนะคะแล้วยังไม่ได้กดติดตามหรือกด Subscribe ให้กับทางช่องนะคะอยากจะขอ1กำลังใจค่ะจากเพื่อนๆนะคะในการผลิตผลงานดีๆนะคะสร้างสรรค์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันในคลิปนี้นะคะแล้วก็ในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพียงแค่ขอ1การกดติดตามหรือ1กด Subscribe จากเพื่อนๆเท่านั้นเองนะคะสำหรับนะคะการเริ่มต้นนะคะในการถักที่วางโทรศัพท์นะคะเราจะเริ่มต้นด้วยการขึ้นต้นโซ่ค่ะเราจะถักโซ่นะคะ7หลักค่ะเข็มที่เราใช้เราแจ้งไว้แล้วนะคะก็คือ 6.5 mm นะคะเราขึ้นโซ่7นะคะเหลือปลายไหมเอาไว้สักเล็กน้อยนะคะเอาไว้สำหรับเก็บงานนะคะ1ค่ะเราจะไม่ได้ถักแน่นมากนะคะ2 3 4 5 6 7ค่ะได้7โซ่แบบนี้แล้วนะคะต่อไปนะคะในแถวที่1ค่ะเราจะทำ 6x ลงไปค่ะเราจะข้ามโซ่1หลักตรงนี้นะคะแล้วก็ในหลักถัดไปเราทำ x ค่ะจำนวน 6x นะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะจากนั้นนะคะในแถวที่2ถึงแถวที่5นะคะเราก็จะถัก 6x ทุกหลักเลยนะคะโดยที่ไม่ต้องขึ้นโซ่1นะคะให้เราพลิกงานค่ะกลับมาเป็นแบบนี้นะคะให้ไหมนะคะอยู่ด้านหลังเข็มแบบนี้นะคะแล้วเราก็ถัก 6x ลงไปเลยค่ะถัก x ลงไปทุกหลักนะคะ1
2 3 4 5 6ได้แถวที่2แล้วนะคะแถวที่3ก็หมุนงานนะคะแบบนี้ค่ะทำอีก 6x นะคะ1 2 3 4 5 6แถวที่4ค่ะหมุนงานค่ะ 6x ค่ะ1 2 3 4 5 6ต่อไปแถวที่5นะคะหมุนงานค่ะ 6x นะคะ1 2 3 4 5 6ค่ะเราก็ได้5แถวแล้วนะคะลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะเราก็ได้ในส่วนของก้นที่วางโทรศัพท์แล้วนะคะคือส่วนตรงนี้ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวแถวต่อไปนะคะเราจะถักขอบของก้นที่วางโทรศัพท์นะคะขึ้นมาอีก1แถวค่ะแล้วก็จะเป็นส่วนที่เราจะใช้ในการขึ้นตัวของที่วางโทรศัพท์ด้วยนะคะทั้ง3ด้านแบบนี้ค่ะเราจะขึ้นในแถวที่6นะคะแถวที่6เราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วเราจะถักที่ด้านข้างนะคะของแถวค่ะจำนวนทั้งหมด 5x นะคะหลักแรก1 2เดี๋ยวเราใช้เข็มกัดตรงนี้ไว้ก่อนนะคะได้2หลักแล้วนะคะ3 4หลักที่5ค่ะจะเป็นหลักที่เราขึ้นโซ่1เอาไว้นะคะตรงนี้ค่ะเราดึงโซ่เข้ามาให้แน่นนะคะดึงปลายไหมเข้ามาให้แน่นนะคะต่อไปนะคะเราจะมาถักด้านแถวนะคะที่เราขึ้นโซ่1ไว้นะคะให้เราทำโซ่1ขั้นเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็ถักลงไปที่หลักเดิมนะคะกับหลักสุดท้ายของมุมเมื่อสักครู่นี้นะคะหลักเดิมเลยค่ะนับเป็น x ที่1นะคะปลายไหมเก็บพร้อมกันได้เลยค่ะแล้วก็เราจะถักลงไปที่ด้านนี้จำนวนทั้งหมด 6x นะคะได้2แล้วค่ะ3 4
สี่ห้าหกค่ะแล้วก็โซ่หนึ่งนะคะไปที่ด้านข้างนะคะจิ้มที่หลักเดิมเลยค่ะเก็บปลายไหมได้นะคะหรือเพื่อนๆจะตัดทิ้งเลยก็ได้นะคะทำ 5x นะคะเราได้1แล้วนะคะ2 3 4 5ค่ะได้หลักตรงนี้มา5หลักแล้วนะคะเราถักมา3ด้านตรงนี้นะคะจากนั้นนะคะให้เราดึงห่วงขึ้นมาสักเล็กน้อยแบบนี้นะคะแล้วก็ปลดเข็มออกมาเลยค่ะและให้เราหมุนงานมาเป็นแบบนี้นะคะให้ไหมเข้าอยู่ในตัวเรานะคะเราจะเห็นห่วงนะคะหลักนี้นะคะซึ่งจะอยู่มุมตรงข้ามกับเข็มกัดที่เราได้กัดเอาไว้นะคะห่วงตรงนี้ค่ะให้เราเอาเข็มนะคะเกี่ยวห่วงที่เราปลดเอาไว้นะคะลอดผ่านห่วงที่เราจิ้มไว้เมื่อสักครู่ค่ะจากนั้นนะคะเราปลดเข็มอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็หมุนงานกลับมานะคะที่เดิมค่ะตรงนี้นะคะไหมจะอยู่ด้านนอกตัวเราแล้วนะคะให้เราเอาเข็มค่ะจิ้มไปที่ห่วงค่ะที่เราได้ลอดผ่านหลักมาเมื่อสักครู่นะคะคือห่วงเส้นนี้นะคะให้เราจิ้มทั้ง2เส้นเลยค่ะแล้วก็เอาเข็มนะคะเกี่ยวกับห่วงที่เราปลดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะเกี่ยวไหมผ่านทั้ง2ห่วงบนเข็มเลยค่ะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะในแถวที่7นะคะเราจะถัก C นะคะโดยรอบขอบของก้นที่วางโทรศัพท์เลยนะคะเริ่ม C แรกตรงนี้ค่ะเอาเข็มกัดไว้นะคะเราจะถัก C ทั้งหมดนะคะจำนวน26 C ค่ะ2 3 4 5แล้วก็6ค่ะต่อไปนะคะหลักที่7จะเป็นหลักโซ่นะคะที่เราได้ทำขั้นเอาไว้นะคะให้เราเข็มจิ้มไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะแล้วก็เกี่ยวไหมผ่านโซ่มานะคะค่ะแล้วก็หลักต่อไปนะคะเราเอาเข็มกัดออกได้ค่ะถักต่อไปนะคะมาถึงหลักที่เป็นโซ่อีกแล้วนะคะเราก็จิ้มแบบนี้นะคะเกี่ยวไหมผ่านหลักมาค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนจบแถวนะคะ25 26ค่ะเราถัก C นะคะมารอบแล้วนะคะได้26 C นะคะ
ต่อไปนะคะ เราดึงห่วงขึ้นมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถอดเข็มออกจากห่วงเลยค่ะ หมุนงานมานะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เราจะเห็นหลักที่เราใช้เข็มกัดนะคะกัดเอาไว้เอาเข็มจิ้มไปเลยค่ะแล้วก็ปลดเข็มกัดออกได้ค่ะเอาเข็มเกี่ยวห่วงผ่านหลักมานะคะแบบนี้ค่ะปลดเข็มออกจากห่วงนะคะแล้วก็กลับงานมานะคะที่เดิมค่ะทีนี้นะคะปลายไหมนะคะจะอยู่ด้านนอกตัวเรานะคะให้เราเข็มจิ้มหลักที่เราเพิ่งผ่านห่วงตรงนี้มานะคะแบบนี้ค่ะทั้ง2เส้นเลยแบบนี้นะคะแล้วก็จิ้มทะลุไปหลักด้านหลังแบบนี้เลยค่ะแล้วก็เอาเข็มนะคะไปลอดห่วงที่เราเพิ่งปลดมานะคะดึงปลายไหมให้แน่นนิดนึงค่ะเอาเข็มเกี่ยวไหมลอดผ่านทั้ง2ห่วงที่อยู่บนเข็มเลยค่ะลักษณะงานที่ได้เป็นแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะขึ้นแถวที่8นะคะด้วยโซ่1นะคะค่ะจากนั้นนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปค่ะรอบทั้ง4ด้านเลยนะคะจำนวนทั้งหมด 26x ค่ะเริ่มหลักแรกนะคะตรงนี้ค่ะแล้วก็เก็บปลายไหมที่เหลือได้ค่ะตรงนี้หลักจะแน่นสักนิดนึงนะคะค่ะเกี่ยวไหมปลด2ห่วงบนเข็มเราได้มา 1x แล้วนะคะมาถึงหลักตรงนี้แล้วนะคะเพื่อนๆถัก x นะคะจะจับเข็มแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันจะใช้แรงเยอะนะคะในการเกี่ยวไหมนะคะแล้วก็เข็มเบอร์ใหญ่กับได้ใหญ่ด้วยนะคะก็จับแบบนี้นะคะจะได้ผ่อนแรงในการจับเข็มนะคะเราถัก x ต่อไปเลยค่ะได้2แล้วค่ะ3 4 5ค่ะงานด้านนอกก็ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนจบแถวที่หลักสุดท้ายนะคะตัวนี้ค่ะ25 26เราถักมาได้ 26x แล้วนะคะให้เราจบแถวด้วย C ค่ะที่หลักแรกนะคะค่ะได้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราได้ก้นที่วางโทรศัพท์แล้วนะคะจากนั้นนะคะในแถวที่9นะคะเราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วก็หมุนงานนะคะมาเป็นแบบนี้นะคะเราจะถัก 20x นะคะลงไปนะคะทั้ง3ด้านเราจะเหลือด้านหนึ่งเอาไว้นะคะเป็นด้านหน้าของตัวงานลักษณะเป็นแบบนี้นะคะหลักแรกนะคะก็คือหลักตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมาร์กหลักก่อนนะคะจำนวน20หลัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
20หลักนะคะอยู่ตรงนี้เราจะมาร์กหลักถัดไปนะคะค่ะแล้วเราถักต่อเลยค่ะเราจะเหลือหลักอยู่ด้านหน้านะคะ1 2 3 4 5 6หลักนะคะได้1แล้วนะคะ2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราจะถักต่อไปนะคะจนครบ20หลักค่ะ19 20ค่ะต่อไปนะคะแถวที่10ค่ะเราจะหมุนงานกลับมานะคะเป็นแบบนี้นะคะแล้วเราจะถัก 20x ลงไปค่ะที่หลักแรกเลยนะคะ1 2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อมานะคะจนถึงหลักสุดท้ายเลยค่ะ19 20ค่ะต่อไปนะคะเราถักแถวที่11นะคะให้เราหมุนงานมานะคะแบบนี้ค่ะเราจะข้าม1หลักนะคะข้ามหลักนี้นะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะถัก 17x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะถักต่อไปนะคะแล้วเราก็จะข้าม1หลักค่ะแล้วก็จบด้วย x นะคะค่ะ16 17แล้วก็จะเหลือ2หลักนะคะเราจะข้าม1หลักนะคะแล้วก็มาจิ้มหลักสุดท้ายนะคะทำอีก1x ค่ะต่อไปนะคะเราจะถักแถวที่12นะคะให้เราหมุนงานกลับมานะคะแบบนี้ค่ะเราจะถัก x ลงไปนะคะที่หลักแรกเลยนะคะตรงนี้ค่ะจำนวนทั้งหมด 18x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะถักต่อไปทุกหลักเลยนะคะจนถึงหลักสุดท้ายค่ะ17 18ค่ะต่อไปนะคะแถวที่13นะคะหมุนงานกลับมาค่ะแบบนี้นะคะเราจะข้าม1หลักนะคะคือข้ามหลักนี้นะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปค่ะทำ 15x นะคะ1 2 3
ห้าค่ะถักต่อไปนะคะจนถึง15หลักค่ะ15เหลือ2หลักนะคะให้เราข้าม1หลักนะคะมาจิ้มหลักสุดท้ายนะคะทำ x ค่ะค่ะต่อไปนะคะเราจะถักแถวที่14นะคะให้เราหมุนงานมานะคะค่ะเราถัก x ลงไปนะคะ16หลักค่ะเริ่มที่หลักแรกเลยนะคะ1 2 3 4 5ค่ะถักต่อนะคะจนจบแถวเลยค่ะ15แล้วก็16ค่ะต่อไปนะคะแถวที่15นะคะเราหมุนงานมานะคะแล้วก็ข้าม1หลักนะคะมาจิ้มที่หลักถัดไปนะคะเราจะถัก x นะคะลงไปนะคะ 13x ค่ะ1 2 3 4 5ค่ะค่ะ12 13เหลือ2หลักนะคะตรงนี้นะคะเราจะข้าม1หลักนะคะมาจิ้มที่หลักสุดท้ายนะคะทำ x ค่ะต่อไปนะคะเราทำแถวที่16นะคะให้เราหมุนงานมานะคะเราถัก x ลงไปนะคะตั้งแต่หลักแรกเลยนะคะคือหลักนี้นะคะจำนวนทั้งหมด 14x ค่ะได้1แล้วค่ะ2 3 4 5ค่ะเดี๋ยวเราถักต่อนะคะทุกหลักเลยค่ะจนจบแถวนะคะค่ะ13 14ค่ะต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่17นะคะให้เราหมุนงานมานะคะเราจะข้าม1หลักค่ะข้ามหลักนี้นะคะแล้วก็มาจิ้มหลักถัดไปนะคะค่ะเราจะถัก x ลงไปนะคะจำนวนทั้งหมด 11x ค่ะ2 3 4 5ค่ะถักต่อค่ะ10 11แล้วก็เหลือ2หลักนะคะบนแถวนะคะเราข้าม1หลักนะคะเรามาจิ้มหลักสุดท้ายเลยค่ะทำ x ที่12ค่ะ
เราได้ตัวของที่วางโทรศัพท์เสร็จแล้วนะคะจนถึงแถวที่17นะคะในส่วนของตัวที่วางโทรศัพท์นะคะลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะแถวที่18นะคะเราจะถักในส่วนของขอบค่ะโดยรอบเลยนะคะเราจะถักต่อจากแถวที่17เลยค่ะให้เราขึ้นโซ่1ค่ะแล้วเรามาทำ C นะคะลงไปที่หลักด้านข้างนะคะตรงนี้ค่ะหลักแรกเลยนะคะแล้วก็โซ่1ค่ะแล้วก็ C ที่หลักถัดไปนะคะตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราใช้เข็มกัดนะคะมากัดที่หลักแรกเอาไว้ก่อนนะคะพอเราทำ C แล้วนะคะเราก็มาโซ่1นะคะแล้วก็ทำ C ที่หลักด้านข้างค่ะโซ่1 C โซ่1 C โซ่1 C แล้วก็โซ่1 C โซ่1 C เราจะ C ทุกหลักเลยนะคะแล้วก็โซ่1ขั้นระหว่าง C ค่ะโซ่1 C ถึงหลักมุมแล้วนะคะโซ่1ค่ะทีนี้มาตรงขอบด้านหน้านะคะเราเอาเข็มกัดออกได้ค่ะเราก็จะทำสลับเหมือนเดิมนะเลยนะคะก็คือ C กับโซ่1นะคะมา C ที่ด้านล่างแล้วก็โซ่1ค่ะแล้วก็ C ค่ะโซ่1 C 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 โซ่1ค่ะ C แล้วเราก็จะถักแบบนี้นะคะต่อไปเลยค่ะจนถึงหลักสุดท้ายเลยนะคะเดี๋ยวเรามาเก็บปลายไหมที่หลักสุดท้ายพร้อมกันค่ะ C ค่ะเราได้หลักสุดท้ายมาแล้วนะคะแล้วก็จะมาชนกันกับหลักเริ่มต้นเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราดึงไหมเลยค่ะแล้วเราตัดไหมนะคะให้ยาวสักเล็กน้อยนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะซ่อนปลายไหมกันค่ะระหว่างตรงนี้นะคะเราจะใช้เข็มเบอร์เล็กนิดนึงนะคะจะ
จะได้เกี่ยวไหมได้ง่ายขึ้นนะคะ เพื่อนๆเห็นตรงโซ่หนึ่งนะคะที่เราได้ขึ้นงานเอาไว้นะคะตรงนี้ค่ะเราเกี่ยวไหมผ่านหลักของโซ่หนึ่งไปเลยนะคะค่ะตรงนี้นะคะแล้วก็เอาเข็มนะคะจิ้มที่หลักสุดท้ายนะคะของ C ค่ะจิ้มแค่เส้นด้านนอกด้านเดียวนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็เกี่ยวไหมลงไปค่ะค่ะแล้วก็เอาเข็มนะคะมาลอดใต้หลักสุดท้ายที่เราทำ C ไว้นะคะเกี่ยวไหมค่ะผ่านใต้หลักมานะคะเพื่อที่จะให้แนวของโซ่ตรงนี้นะคะปัดมาทางนี้ค่ะจากนั้นนะคะเราใช้เข็มนะคะจิ้มที่หลักสุดท้ายนะคะที่เราทำCเอาไว้นะคะเกี่ยวไหมลงไปค่ะแบบนี้ค่ะเราก็ได้รอยต่อของแถวแล้วนะคะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะต่อไปนะคะได้ที่เหลือนะคะตรงนี้ค่ะเราซ่อนค่ะที่ด้านในเลยนะคะค่อยๆใช้เข็มโครเชต์เกี่ยวซ่อนไปทีละหลักนะคะจนเรามั่นใจว่ามันแน่นพอสมควรแล้วเชือกไม่หลุดง่ายแล้วก็ตัดปลายไหมได้เลยค่ะหรือเราจะเกี่ยวไปให้หมดปลายไหมที่เราตัดไว้ก็ได้นะคะซ่อนไปให้หมดปลายไหมเลยก็ได้แบบนี้ค่ะเราก็ได้ตัวของที่วางโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วนะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะตัวขอบด้านหน้านะคะก็จะเอียงองศามาเล็กน้อยนะคะแบบนี้ค่ะไม่ใช่แนวตั้งฉากนะคะจะเป็นองศาประมาณ45องศาค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำนะคะในส่วนของหน้ายิ้มนะคะของที่วางโทรศัพท์กันนะคะตรงนี้นะคะเราจะใช้ไหมอะไรก็ได้นะคะที่เพื่อนๆมีนะคะในคลิปนี้นะคะจะเป็นไหมเป็นเชือกล่มนะคะแบนนะคะขนาด3มิลนะคะตรงนี้นะคะเราจะใช้100เข็มนะคะเข็มสอดอันนี้ค่ะ100เข็มสอดนะคะแล้วก็เอามาปักเนานะคะย้อนกลับไป2ครั้งนะคะให้มีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็ติดด้วยตาดำนะคะขนาด8x12มิลนะคะค่ะแล้วก็ส่วนของโลโก้ร้านนะคะถ้าเพื่อนๆมีนะคะก็เอามาเย็บติดได้เลยค่ะแบบนี้นะคะให้เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวงานของเราเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชมพร้อมกันเลยนะคะที่วางโทรศัพท์มือถือของเรานะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้ค่ะด้านหลังของเราก็ปักยิ้มนะคะแล้วก็มีดวงตาด้วยนะคะเวลามองเห็นจากด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเวลาเราตั้งโทรศัพท์นะคะบนโต๊ะทำงานนะคะก็จะเห็นเรานั่งยิ้มอยู่ตลอดเวลานะคะส่วนด้านในนะคะตรงนี้สามารถเก็บของเล็กๆน้อยๆได้นะคะบนโต๊ะทำงานก็อย่างเช่นดับเบิลคลิปนะคะสำหรับเสียบกระดาษนะคะของเล็กน้อยๆนะคะยังลบได้นะคะนิดหน่อยค่ะแบบนี้ค่ะเก็บซ่อนไว้ข้างในนะคะแล้วก็วางโทรศัพท์ค่ะถักง่ายนะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่อวัสดุก็ไม่แพงด้วยนะคะไหม100 กรัมนะคะที่เป็นไหมผ้ายืดของเราถักได้1ชิ้นงานค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะนำไหมหลายสีนะคะมาผสมผสานกันได้นะคะในการถักต่อ1ชิ้นงานค่ะลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็ลองคิดนะคะสร้างสรรค์ผลงานของเพื่อนๆดูนะคะว่าอยากให้งานของเรามีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะส่วนหน้าตานะคะหรือรูปปากนะคะเพื่อนๆสามารถที่จะประยุกต์ใช้นะคะเป็นรูปปากลักษณะแบบอื่นก็ได้นะคะหรือดวงตาจะให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้ค่ะตามที่เราจินตนาการเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะคะจะเกิดกำลังใจนะคะหรือเกิดไอเดียให้กับเพื่อนๆนะคะได้สร้างสรรค์แล้วก็ผลิตชิ้นงานของเพื่อนๆเอาไว้ใช้กันนะคะค่ะขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆกำลังใจเลยนะคะที่เพื่อนๆได้ Subscribe เข้ามาให้กับทางช่องนะคะแล้วก็ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ค่ะแล้วก็คอมเมนต์สร้างสรรค์เข้ามาให้กับทางช่องได้อ่านกันเยอะๆนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะก็จากลากันด้วยขอให้ทุกท่านมีความสุขกับผลงานที่ได้สร้างสรรค์กันนะคะแล้วก็โชคดีมีชัยสวัสดีค่ะ